จับมือกันผ่านคืนวันที่สุดสับสนฉันขอเพียงคนเข้าใจสักคนต้องการให้คนคนนั้นคือเธอเวลา 23:15 ผู้คนเริ่มรวมตัวกันที่ลานต้นคริสต์มาสยิงอีกแค่10 นาทีก็จะปีใหม่แล้วนะผู้ชายเวลาผ่านไปเร็วมากเลยผู้หญิงขอบคุณนะที่อยู่กับฉันทั้งคืนนี้ผู้ชายฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณทั้งคู่เดินไปยังจุดชมวิวแสงไฟระยิบระยับหิมะตกเบาๆผู้หญิงวิวสวยจังผู้ชายแต่สำหรับฉันเธอสวยกว่าผู้หญิงพูดแบบนี้ก็เขินสิทุกคน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ทุกคน Happy New Year ผู้ชายมีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากบอกมาตลอดผู้หญิงเรื่องอะไรเหรอผู้ชายตั้งแต่เราเจอกันฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับเธอผู้ชายฉันชอบเธอ Heavy Black Heart Hash ผู้ชายปีใหม่นี้เราเริ่มต้นไปด้วยกันนะผู้หญิงสัญญาว่าจะอยู่ข้างกันเสมอจบบริบูรณ์ Sparkles จบ Series Sparklesเตรียมพบกับ Halloween Special สุดยิ่งใหญ่แห่งปีเมื่อค่ำคืนของเทศกาลฮาโลวีนมาถึงทุกบ้านต่างประดับประดาด้วยโคมฟักทองแสงไฟสีส้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆที่ออกเดิน Trick or Treat อย่างสนุกสนานแต่ไม่มีใครรู้เลยว่ายังมีหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในความมืดและไม่มีผู้ใดกล้าพูดถึงมันว่ากันว่าหากใครเผลอเดินเข้าไปในหมู่บ้านฟักทองหลังพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าจะไม่มีวันได้กลับออกมาเหมือนเดิมเมื่อต้นมินบอนและแพรบังเอิญหลงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับคำสาปอันน่าสะพรึงกลัวฟักทองที่มีชีวิตวิญญาณปริศนาและราชาฟักทองผู้เฝ้าหมู่บ้านมานานนับร้อยปีทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตรายทุกเสียงที่ได้ยินอาจเป็นกับดักและทุกการตัดสินใจอาจหมายถึงโอกาสสุดท้ายในการเอาชีวิตรอดค่ำคืนแห่งความสนุก
กำลังจะกลายเป็นค่ำคืนแห่งความหวาดกลัว Clapperboard Halloween Special Spiderweb Hashkern ล้อนมือบ้านฟักทอง Carved Pumpkin เรื่องราวสุดเข้มข้นที่จะพาคุณลุ้นระทึกตั้งแต่ต้นจนจบทั้งความลึกลับการผจญภัยปริศนาคำสาปและการเอาชีวิตรอดในคืนฮาโลวีนที่ไม่มีใครลืมรับชมพร้อมกันวันที่ 25 มิถุนายน 2569 เวลา 18:20 นาทีทาง YouTube ช่อง Telling the Story of Stamps กดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่และตอนพิเศษจากช่องของเรา Carved Pumpkin คนพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่หมู่บ้านฟักทองพร้อมเมื่อประตูเปิดออกอาจไม่มีทางหวนกลับได้อีก Ghost Skull Spiderweb Hash Champagne and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so grey, so unlike yesterday. Now's the time for us to say Happy New Year.Happy New Year, may we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year, may we all have our homes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die.I see all the brave new